4 ข้อเขียนในหน้าบ้านเลย ตัวมาเริ่มเลย อ่านทุกวันดูทุกวันสำนึกทุกวันนั่นแหละอีกสักวันใดวันหนึ่งข้างหน้าไม่ได้ค่อยสำนึกตัวเองได้นี่ก็แบบคติธรรมเตือนใจตัวเองก็แบบตนเตือนตนด้วยตนเองนั่นแบบจะเป็นการสอนตัวเองให้ได้แค่คนให้เป็น 1 2ฝึกใจให้เราเป็นมิตรกับทุกคนได้2 อย่างเท่านั้นอาการจะลดหอบหาบทันทีเราระวังตัวเองว่าอย่าพูดสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้คนใดคนหนึ่งเป็นทุกข์เดือดร้อนเพราะการพูดของเราจำไว้นะคำนี้นี่อย่างอีกอย่างหนึ่งเราอย่าทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้คนอื่นเป็นทุกข์เดือดร้อนเพราะการทำของเรา